วัสดีครับกลับมาพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับสำหรับฉากแอคชั่นแบบนี้นะครับที่จะมีศัตรูหลายตัวเลยก็จะต้องมีเทคนิคในการเจนซึ่งแตกต่างออกไปนะครับสำหรับผู้ที่ใช้กรอกและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆไปที่ Gemini นะครับเพื่อไปสร้างเจมนะครับสำหรับคนที่มีเจมตัวนี้อยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนก็ได้นะครับและสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สร้างเจมนะครับเจมตัวนี้ชื่อว่า Seedance 2.0 Action Illusion Speed นะครับเหตุที่มีชื่อ Seedance 2 ด้วยเพราะว่าผมออกแบบให้ใช้ได้ทั้ง2ระบบนะครับคือ Seedance กับ Grok นะแต่ในกรณีนี้เราจะใช้ Grok นะครับสำหรับวิธีการสร้างเจมให้เพื่อนๆกดตามลูกศรสีแดงที่ชี้ขึ้นข้างบนนี้ครับจะมีคลิปที่สอนการสร้างเจมแต่ก่อนที่จะไปนะครับให้ Copy ลิงก์ใน Description นะครับซึ่งเป็นพร้อมในการสร้างเจมตัวนี้นะครับซึ่งผมได้ใส่ไว้ใน Description ในคลิปนี้แล้วนะครับเอาละครับเมื่อสร้างเจมเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นก็ไปเลือกรูปภาพเลยครับรูปภาพก็คือตัวเอกของเรานะครับซึ่งกรณีนี้จะเป็นแมวอวกาศจากนั้นก็เลือกภาพฝ่ายศัตรูนะครับซึ่งกรณีนี้ก็คือโดรนอวกาศสีแดงเมื่อได้แล้วผมจะบรรยายไปสั้นๆนะครับคือแมวในชุดอวกาศต่อสู้กับฝูงโดรนอวกาศในอวกาศแมวใช้ดาบเลเซอร์แสงสีฟ้าโดรนใช้ลำแสงเลเซอร์สีแดงแมวต้องสู้ผ่านฝูงโดรนหลบหลีกวิ่งหลบหลีกต่อสู้ด้วยความเร็วจากนั้นก็เซ็นไปครับเขาก็จะให้เมนูมาแบบนี้นะครับก็คือถามว่าใครเป็นผู้ชนะใครต่อสู้สไตล์อะไรนะครับและระดับความเร็วการต่อสู้ความยาวของวิดีโอนะครับจำนวนฉากกรณีนี้ผมก็จะบอกว่าแมวนะครับอวกาศสีขาวชนะฝูงโดรนแพ้การต่อสู้สูสีแมวหลบหลีกกระโดดสไลด์วิ่งด้วยความเร็วแมวใช้ดาบนะครับสอดมาสเตอร์นะโดรนใช้แสงเลเซอร์สีแดงส่วนความเร็วคือ Extreme Flash God Speed นะครับแล้วก็ความยาวคือ10วินาทีผมจะเขียนด้วยว่าแมวได้เปรียบนะจากนั้นก็กดเซนเลยครับเขาจะให้พร้อมแรกมาซึ่งเป็นพร้อมที่ใช้กับสีแดนนะครับแต่เราไม่เอาเราก็จะไปเขียนเพิ่มนะครับว่า Create Scene in JSON Script แล้วกดเซ็นเลยครับเมื่อได้ JSON Script แบบนี้มานะครับก็กด Copy เลยครับแล้วไปวางไว้ที่โน้ตนะครับจากนั้นที่ Gemini Gem นะครับเราก็จะไปเขียนว่า Create all global constraints in JSON Script เมื่อได้แล้วเราก็ Copy นะครับแล้วเอาไปวางไว้ที่ด้านบนสุดของโน้ตเมื่อสักครู่นะครับเราก็จะได้พร้อมที่ต่อกันแบบนี้นะครับทั้ง2ส่วนจากนั้นเราก็ Copy ไปเลยครับจากนั้นนะครับที่เครื่องมือแก้ไขรูปภาพของเพื่อนๆนะครับจะใช้อะไรก็ได้นะสำหรับผมก็ใช้สเก็ตนะผมใช้ใน iPad ผมก็จะเอารูปนะครับตรงนี้นะครับคือส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้มีการต่อสู้แบบหลายๆตัวได้นะก็คือผมจะเอาเนี่ยนะครับ Character Contact Sheet แบบนี้นะครับมาวางสำหรับการทำ Character Contact Sheet นะครับผมจะแนบคลิปสอนการทำนะครับอยู่ที่ท้ายคลิปนะที่ End Scene นะครับจากนั้นนะครับก็ให้ไปเอาคาแรคเตอร์นะครับซึ่งเป็นรูปเต็มที่จะมีฉากยืนด้านหลังมีฉากด้านหลังนะครับเอามาใส่นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบที่ยังไม่มีศัตรูก่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ภาพนี้นะครับเราควรจะเอาไปใส่เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น Nano Banana หรือเครื่องมือเจนภาพ AI ก็ได้นะครับอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ศัตรูลงไปในฉากนะครับซึ่งศัตรูที่ผมใส่เข้าไปก็คือโดรนนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นโดรนหลายๆตัวนะภาพตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจนนะครับแล้วก็ reference ก็อยู่ด้านซ้ายนะครับถามว่าทำไมต้องเอามารวมเป็นรูปเดียวกันนะครับเพราะว่า AI นะครับที่มี Omni Reference หลายๆตัวนะครับเขาจะให้น้ำหนักกับภาพแรกสำคัญที่สุดนะครับนี่นะครับผมจะใส่ภาพลงไปเพิ่มอีกก็คือตอนที่เริ่มมีการต่อสู้มีแสงสีแดงมีดาบนะครับ
เอาไว้ด้านขวาสุดอย่างนี้นะครับก็เป็นจุดอ้างอิงอีกเช่นกันนะครับถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้ Omni Reference ล่ะเพราะว่านะครับถ้าเกิดเราใช้ Omni Reference เมื่อไหร่มุมกล้องจะไม่หมุนนะครับในกล็อกนะแต่ถ้าเราใส่เป็นภาพเดียวแบบนี้มุมกล้องจะหมุนตามนะครับมุมกล้องจะน่าตื่นเต้นนะครับเอาละครับเมื่อได้ภาพแบบนี้เราก็เซฟไปเลยครับเอาละครับเราจะเริ่มเจนวิดีโอแล้วเราไปที่กล็อกกันเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่รูปซึ่งเราได้ทำมานะครับที่มีหลายๆรูปในรูปเดียวกันอย่างนี้นะครับใส่ลงไปเลยครับจากนั้นก็วางพร้อมที่เรา Copy มาครับแล้วก็เริ่มเจนได้เลยครับผมจะเจนไปเลย4ทีรวดเลยนะครับคือยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับสำหรับคลิป1นาทีเนี่ยก็จะใช้ประมาณ 10-15 คลิปนะครับเอามาตัดต่อรวมกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการตัดต่อนะครับว่าตัดต่อยังไงให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเอาละครับเราก็ได้คลิปแรกแล้วนะครับก็จะเป็นคลิปวิ่งไปอันนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับซึ่งเจนมาส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้นะครับแต่เราต้องไปตัดต่อออกนะครับตรงส่วนที่เราจะไม่เอาอย่างเช่นตอน finish อย่างนี้เราก็ยังไม่เอานะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นเองนะเราก็จะตัดหัวตัดท้ายเอาซีนที่เราต้องการเอามาใช้นะครับผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เซฟคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณ 10-15 คลิปอย่างนี้นะครับคือกล็อกนะครับถ้าเกิดเป็นกล็อกที่เป็นซูเปอร์กล็อกเนี่ยเราก็เจนคลิปได้เรื่อยๆครับไม่มีจำกัดเลยนะผมลองแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจุดจำกัดเนี่ยอยู่ที่กี่คลิปกันแน่นะครับแต่ว่าผมเจนได้เรื่อยๆเลยก็จะแตกต่างกับ AI ตัวอื่นนะครับซึ่งเราสมัครแพ็กเกจไปแล้วรายเดือนหรืออะไรแล้วเนี่ยแต่ว่าเขาจะจำกัดเครดิตนะครับแต่กล็อกเนี่ยใช้การเหมาเลยนะคือจ่ายจบแล้วก็เจนได้ไม่จำกัดเอาละครับเมื่อเราเจนมาถึงระยะหนึ่งนะครับมันก็จะเริ่มซ้ำๆกันนะครับเราก็จะ Copy ไปนะครับเพื่อดำเนินเรื่องราวของเราให้มีการแตกต่างกันนะครับจะได้มีมุมกล้องต่างๆกันหรือมีการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆออกไปเราก็ใช้การ Copy พร้อมเดิมไปนะครับแล้วไปวางไว้ที่ ChatGPT ครับจากนั้นเพื่อนๆก็ไป Copy พร้อมนะครับสิ่งที่เพื่อนๆอยากได้อย่างกรณีนี้ผมอยากได้แบบนี้นะครับคือมีการเน้นว่าจะต้องมีการเปลี่ยนมุมกล้องทุกกี่วินาทีแบบนี้นะครับสำหรับพร้อมนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจผมก็ใส่ไว้ในลิงก์แล้วเช่นกันนะครับเรียกว่าเป็นคาถาแล้วกันนะเป็นคาถาทีนี้พอเราใส่ไปนะครับคู่ไปกับพร้อมเดิมนะครับ ChatGPT เขาก็จะสร้างพร้อมใหม่ขึ้นมาให้นะครับซึ่งเป็นการผนวกคำขอร้องใหม่ของเราเข้าไปจากนั้นเราก็ไป Copy เลยครับแล้วก็เอาไปใส่ไว้แทนพร้อมเดิมในกล็อกนะครับเอาละครับผมก็เจนมาได้10กว่าคลิปแล้วนะครับผมจะเอามาใส่ใน CapCut นะครับเพื่อทำการตัดต่อตรงนี้ผมจะแนะนำวิธีการตัดต่อนะครับก่อนอื่นเราก็เลือกคลิปทั้งหมดนะครับที่เราเจนมาได้ใส่เข้าไปใน CapCut นะครับจากนั้นเราก็เริ่มทำการตัดต่อนะครับเราก็จะเอาส่วนแรกๆออกนะครับที่เป็น Contact Sheet แบบนี้ออกไปนะครับมีแมวซ้ำก็ตัดออกไปนะครับเราจะเอาส่วนที่เราต้องการนะครับอย่างภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมชอบแบบนี้นะแต่ตรง Finishing ผมไม่เอาผมก็ตัดออกไปนะครับเพราะเราจะดำเนินการเล่าเรื่องราวต่อไปนะครับแล้วอย่างฉากที่2เนี่ยพอแมวกระโดดมาถึงแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยผมก็จะมาต่อกันนะครับกระโดดลงมาตรงนี้พอดีก็ต่อกันแบบนี้นะครับก็คือเป็นการร้อยเรียงนะครับท่วงท่านะครับของการดำเนินเรื่องราวการต่อสู้การวิ่งนะครับเราก็มาแมทกันนะครับอันไหนที่เป็นการต่อสู้ที่มีท่าแบบเดียวกันนะครับเราก็มาต่อกันจะเป็นแบบต่อเนื่องกันหรือแมทกันก็ได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็เพื่อนๆคงจะพอเห็นภาพนะครับว่าคือเพราะว่าเราใช้พร้อมเดิมไงครับพอเราใช้พร้อมเดิมเนี่ยการที่แมวเนี่ยต่อสู้นะครับก็จะเป็นท่วงท่าเดิมๆนั่นแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนมุมกล้องไปเปลี่ยนสไตล์ไปนิดๆหน่อยๆนะครับอย่าง finishing เนี่ยผมตัดเอาไว้แต่ละคลิปอันไหนที่เป็น finishing ผมตัดออกแล้วผมเอาไปไว้ท้ายสุดเลยนะครับเพื่อเผื่อมาเลือกอีกทีนะครับว่าเราจะเอา finishing แบบไหนก็ไม่ได้ลบไปเลยทีเดียวนะครับ
เราก็จะเอาส่วนที่เราแบบต้องการแบบนี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆคงพอเห็นภาพนะครับการตัดต่อแบบนี้นะครับมันก็สนุกดีนะครับหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยตัดต่อไม่เอายุ่งยากนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆตัดทำคลิป AI เนี่ยทำไปลงแพลตฟอร์มไหนนะแต่ถ้าลงแพลตฟอร์ม YouTube นะครับถ้าเพื่อนๆทำแล้วก็อัพลงเลยนะครับแบบไม่ต้องมีการตัดต่อไม่ต้องใช้ความพยายามของมนุษย์นะครับแบบนี้นะครับ AI ของ YouTube จะไม่ชอบนะครับแล้วก็อาจจะถูกปิดสร้างรายได้ไปเลยนะครับผมก็เห็นมาหลายช่องนะครับที่เขาพูดกันนะครับเพราะว่าไม่มีการตัดต่อแบบนี้อาจต้องใช้ความพยายามก็จริงนะครับแต่มันเป็นการยืนยันเลยว่าคลิปนี้นะครับทำโดยความพยายามอุตสาหะนะครับของมนุษย์เป็น Human Intervention นะครับที่ YouTube นะครับหรือ AI ของ YouTube เนี่ยต้องการนะครับการตัดต่อภาพตัดต่อเสียงนะครับแล้วก็ทำคลิปเนี่ยให้ยาวๆนะครับเพื่อนๆทำไปเลยครับเพราะว่า YouTube ชอบนะครับสำหรับการใช้ความพยายามของมนุษย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ตัดต่อใส่เสียงเสร็จแล้วกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฉากแอคชั่นแบบนี้เราไม่ต้องไปเจนภาพเยอะแยะนะครับไม่ต้องไปทำภาพต่อภาพนะครับสร้างพร้อมใหม่เรื่อยๆแบบนี้และก็ประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Legend Whisker หาเทคนิคดีๆแบบนี้มานำเสนอต่อไปสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ